สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับสู่ช่อง Crazy Variety TV กันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมก็สำหรับวันนี้นะครับฟุตบอลทีมชาติไทยนะครับฟุตบอลซีเกมนะครับผมฟุตบอลชายซีเกมทีมชาติไทยจะเจอกับทีมชาติลาวช่วงบ่าย3 โมงวันนี้นะครับตามเวลาประเทศไทยถ่ายทอดสดทางช่อง 7 HD ช่อง 35 นะครับผมสามารถดูได้เลยนะครับผมหรือว่าจะดูผ่านเว็บไซต์ของช่อง 7 เลยก็ได้เว็บไซต์ช่อง 7จะมีมันจะมีส่วนของไลฟ์สตรีมท่านผู้ชมก็เข้าไปดูได้นะเข้าไปเฮ้ยใช่เปล่าวะหรือว่าต้องเข้าไปดูใน True ID เปล่าต้องเข้าไปดูใน True ID ก็ได้ช่อง 7 HD นะครับผมวันนี้จะทำการแข่งขันซีเกมนัดสำคัญของทีมชาติไทยเราวันนี้เราต้องเก็บ3 แต้มให้ได้แล้วอีกหนึ่งอุปสรรคนะท่านผู้ชมครับอีกหนึ่งอุปสรรคนะครับผมก็เรื่องพายุไต้ฝุ่นนะครับผมพายุไต้ฝุ่นคัมมูรินะก็จะเข้าที่ประเทศฟิลิปปินส์นะครับถล่มที่ประเทศฟิลิปปินส์แต่โปรแกรมการแข่งขันจะไม่เลื่อนนะท่านผู้ชมครับก็เล่นท่ามกลางพายุคัมมูรินั่นแหละฮะท่านผู้ชมครับนะครับผมก็การแข่งขันฟุตบอลซีเกมครั้งที่ 30ที่ประเทศฟิลิปปินส์โดยวันที่ 3 ธันวาคมนี้นะครับผู้สื่อข่าวก็ได้มีการรายงานว่าจากเหตุการณ์พายุไต้ฝุ่นคัมมูรินะครับเคลื่อนตัวพัดเข้ามายังหลายเมืองของฟิลิปปินส์นะครับผมส่งผลทำให้เกิดฝนถล่มลงมาเป็นอย่างหนักนะที่กรุงมะนิลานะครับอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ช่วงเช้าจนมาถึงช่วงเที่ยงวันนะครับทำให้หลายชนิดกีฬานะครับต้องเลื่อนเวลาการแข่งขันออกไปเนื่องจากสภาพอากาศไม่เอื้ออำนวยนะครับผมล่าสุดในส่วนของช้างศึกทีมฟุตบอลทีมชาติไทยชุดซีเกมที่จะเตรียมการแข่งขันนะครับลงสนามเจอกับทีมชาติลาวที่สนามลีซานเมโมเรียลสเตเดียมช่วงบ่าย3 โมงวันนี้ตามเวลาประเทศไทยนะครับผมก็ผู้สื่อข่าวก็ได้รายงานว่านะครับทีมฟุตบอลนั้นนะครับจะสามารถลงสนามได้ตามปกตินะครับเพราะว่าฝนที่ลงมานั้นไม่หนักมากนะครับบวกกับสภาพสนามหญ้าเทียมก็จะไม่เละเทะง่ายด้วยนั่นเองนะครับก็จะเละได้ไง ข้างล่างมันเป็นปูนไง ข้างล่างมันเป็นปูนข้างบนเป็นอะไรนะซ้อนด้วยไอ้พลาสติกแล้วก็หญ้าเทียมอะไรอย่างเงี้ยนะนะ แต่ผมเคยเล่นตอนเล่นสนามหญ้าเทียมตอนฝนตกเหมือนกันแม่งน้ำมีขังนะน้ำมีขังนะครับขังแล้วก็แม่งโคตรลื่นเลยท่านผู้ชมลื่นแล้วโอกาสบาดเจ็บก็มีสูงนะท่านผู้ชมครับอย่างไรก็ตามนะในส่วนของชบาแก้วทีมฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยนั้นก็จะยกเลิกคิวซ้อมในช่วงเช้าและรอสถานการณ์ช่วงบ่ายครับนอกจากนั้นก็ยังมีนักกีฬาเริ่มเป็นไข้ 1-2 คนแล้วนะครับที่เกรงว่าจะติดกันและหนักยิ่งขึ้นครับก็เรื่องสภาพอากาศเปลี่ยนแปลงเรื่องการเป็นไข้เป็นหวัดอีกโอ้โหอุปสรรคเยอะมากนะครับผมแล้วถ้าสนามหญ้าเทียมฝนตกมันจะลื่นมากท่านผู้ชมครับจะลื่นโอกาสที่จะเสียวบาดเจ็บก็มีนะครับมีบาดเจ็บก็มีหนูนะครับก็โอ้โหแล้วจะเล่นท่ามกลางพายุไต้ฝุ่นคัมมูริหรือไม่ครับพยากรณ์อากาศวันนี้นะพยากรณ์อากาศวันนี้นะครับเดี๋ยวนะวันอังคารใช่ไหมวันนี้วันอังคารนะที่กรุงมะนิลานะครับผมมะนิลานะฮะก็เขาบอกว่าความชื้น 99% ความชื้นหรือว่าน่าจะมีฝนฝน precipitation นี่แปลว่าอะไร precipitation เนี่ยน่าจะเป็นความเขาเรียกว่าความชื้นหรือมั้งน่าจะฝนมีฝนประมาณ 99% แล้วมั้งความชื้นนะแล้วก็ในส่วนของแรงลมนะ29 กิโลเมตรต่อชั่วโมงก็อารมณ์ประมาณขับมอเตอร์ไซค์ชิวๆนะแต่ลมมันก็แรงเหมือนนะ29 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะก็เร็วนะก็โอ้โหมีอุปสรรคในการเล่นการโยนบอลกลางอากาศหรือเปล่านะฮะจะทำให้หันเหลูกบอลกะจังหวะผิดพลาดหรือเปล่าในลูกกลางอากาศเล่นบอลกับพื้นก็ไม่รู้จะติดน้ำหรือเปล่าน้ำจะขังที่สนามหญ้าเทียมหรือเปล่าอันนี้ก็ต้องดูกันต่อไปนะด้วยสนามก็ต้องลื่นด้วยต้องใช้สตั๊ด100 ปุ่มแล้วมั้ง เห็นเขานิยมกันใช้กันนะสตั๊ด100 ปุ่มนี่ใช้กับสนามฟุตบอลหญ้าเทียมกันอะไรประมาณนั้นนะครับท่านผู้ชมครับ
ก็ตามลุ้นตามเชียร์นะโอ้โหแต่น่าเป็นห่วงนะเล่นท่ามกลางพายุไต้ฝุ่นเนี่ยคัมมูริเนี่ยไม่รู้ว่าจะรุนแรงขนาดไหนเดี๋ยวช่วงบ่าย3 โมงเนี่ยก็มาดูกันว่าสภาพท้องฟ้าสภาพภูมิอากาศแรงลมเป็นอย่างไรนะบ่าย3เดี๋ยวดูถ่ายทอดสดว่าเขาจะเขาจะเล่นต่อเนื่องนะเขาจะไม่มีการเลื่อนนะเดี๋ยวดูว่าจะเป็นอย่างไรต่อไปเอาใจตามเชียร์ตามรุ้นตามเชียร์กันต่อไปนะท่านผู้ชมครับโอเคครับลาท่านผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ